จากความสนุกสนานในโรงพยาบาลแล้วเนี่ยมันก็จะมีความสนุกสนานแบบที่เราไปสามารถไปหาได้จากโรงพยาบาลอื่นอีกแต่ผมอยู่ในตำแหน่งหัวหน้าวิชาการเนี่ยเขาก็จะส่งไปดูงานเยอะนะมีอยู่ครั้งหนึ่งในโรงพยาบาลเรากำลังจะปรับปรุงห้องพิเศษใหม่ก็เลยส่งผมเนี่ยและก็ทีมจำนวนหนึ่งนะฮะไปศึกษาดูงานที่โรงพยาบาลที่ได้ชื่อว่ามีห้องพิเศษสวยๆทั้งหลายในว่าไปดูงานแต่จริงๆจะไปป๊อกก็คือไปดูแบบเขาว่าห้องพิเศษที่เขาทำเสร็จเขาทำยังไงมีที่โรงพยาบาลอย่างหนึ่งครับพอไปพยาบาลเขาก็พาไปที่ห้องผู้ป่วยเป็นห้องพิเศษห้องหนึ่งห้องสวยมากพอเดินเข้าไปถึงปุ๊บเขาก็พาไปแนะนำกับผู้ป่วยบอกคุณป้าคะเป็นคนไข้จะอายุประมาณสัก50เศษดูท่าทางเป็นผู้ดีมากนะดูดีมีสกุลมากคุณป้าคะพอดีอาจารย์หมอที่วัดเนี่ยเขาพาทีมมาจากโรงพยาบาลระยองนะคะจะมาดูงานที่ห้องพิเศษของเราพอดีหนูเห็นว่าคุณป้าเนี่ยมีอัธยาศัยไมตรีดีก็เลยพาคุณหมอแวะมาที่ห้องนี้จะได้พูดคุยกับคุณป้านะคะเดี๋ยวถ้ายังไงหนูขอตัวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวคุณป้าคุยกับคุณหมอตามลำพังแล้วกันนะคะออกมาส่งเสร็จปุ๊บก็ขอให้เราเนี่ยอยู่ตามลำพังกับคนไข้ด้วยโหน่ารักมากพอพยาบาลเดินคล้อยหลังไปปั๊บคนไข้ฟ้องเลยคุณหมอครับคุณหมาไม่ใช่คุณป้าไม่ได้พูดที่ผมพูดผิดเองนะคุณหมาคุณหมอครับคุณหมอมาจากโรงพยาบาลอื่นใช่ไหมครับดีเลยครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันขอฟ้องใหม่ฉันมาอยู่ที่เนี่ย4 วันแล้วนะครับวันแรกที่ฉันมานอนอยู่ที่เตียงนี้นะครับไอ้ยายชุดเหลืองเนี่ยไอ้ยายชุดเหลืองเนี่ยมันก็มายืนข้างเตียงเลยครับแล้วมันก็ถามดิฉันว่าป้าเยี่ยวกี่หนขี้กี่หนฉันก็ตอบมันไปพอวันที่2นะครับมันเดินเข้ามาในห้องนะครับมันยืนกลางห้องเลยครับแล้วมันก็ถามดิฉันว่าป้าเยี่ยวกี่หนขี้กี่หนฉันก็ตอบมันไปพอวันที่3นะครับพอมันเปิดประตูมานะครับมันยืนหลังพิงประตูเลยครับแล้วมันก็ตะโกนถามดิฉันว่าป้าเยี่ยวกี่หนขี้กี่หนฉันก็ตอบมันไปพอวันที่4นะครับพอมันมีประตูมาทางนั้นแหละครับดิฉันก็ตะโกนสวนมันไปเลยเยี่ยว4ขี้5ให้มันรู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผมันบริการภาษาอะไรทำไมมันถึงได้ห่างเกิดขึ้นทุกวันขนาดนี้แล้วเป็นความสนุกสนานที่เกิดขึ้นครับกับคนไข้กับเพื่อนร่วมงานมากมายแต่หลังจากที่เริ่มเข้าสู่วงการของวิทยากรเริ่มสนใจเรื่องของการพัฒนาตนเองเนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยสนใจมากเลยเรื่องของการพัฒนาความคิดพัฒนาจิตใจแล้วก็เริ่มสนใจเรื่องของมนุษย์ครับสิ่งหนึ่งเลยเนี่ยที่ได้ตลอดระยะเวลา10 กว่าปี20 ปีนี่นะครับที่ได้ศึกษามาทั้งจากการอ่านตำราจากการฝึกอบรมทั้งหลายเนี่ยเราได้เข้าใจเลยว่าไอ้ความสุขสนุกสนานเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการนั้นเนี่ยเราบอกว่าเรามองหาจากที่อื่นใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยท่านว่าความสุขสนุกสนานเนี่ยท่านว่ามันอยู่ข้างนอกหรือมันอยู่ข้างในมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ไหนครับท่านว่าความสุขสนุกสนานเนี่ยใครคือปัจจัยแห่งความสำเร็จปัจจัยของความสุขสนุกสนานระหว่างตัวเรากับสภาพแวดล้อมตัวเราใช่ไหมครับถ้าท่านบอกว่าตัวเราเป็นปัจจัยของความสุขสนุกสนานเนี่ยเป็นความปัจจัยแห่งความสำเร็จของความสุขสนุกสนานเนี่ยท่านว่าตัวเราเป็นปัจจัยแห่งความล้มเหลวของความสุขสนุกสนานได้ไหมแสดงว่าตัวเราน่ากลัวไหมโคตรละไม่ใช่น่ากลัวธรรมดานะครับโคตรละน่ากลัวเลยขนาดพระมหาทองรัตน์วัดปุคโลท่านยังเขียนเป็นกลอนเอาไว้เลยครับท่านเขียนเป็นกลอนเอาไว้ว่าคนเดียวที่กูกลัวนั่นคือตัวของกูเองคนเดียวที่กูเกรงตัวกูเองมิใช่ใครวันใดถ้ากูรู้ว่าตัวกูเป็นอะไรวันนั้นกูจะไปให้ไกลๆเพราะกูกลัวขนาดพระยังกลัวตัวเองขนาดนี้แล้วผมยิ่งมั่นใจยิ่งขึ้นว่าตัวกูเนี่ยน่ากลัวโคตรเลยเมื่อไปเห็นกลอนอีกบทหนึ่งที่บ้านข้างๆวัดปุคโลสันนิษฐานว่าน่าจะได้รับอิทธิพลมาจากกลอนเมื่อสักครู่นี้แล้วเดาว่าคนที่เขียนน่าจะเป็นภรรยาแล้วเขาเขียนว่าคนเดียวที่กูกลัวนั่นคือผัวของกูเองคนเดียวที่กูเกรงผัวกูเองมิใช่ใครวันใดถ้ากูรู้ว่าผัวกูนั้นนอกใจวันนั้นขออภัยมันไม่ตายไม่ใช่กูหลายคนสุภาพบุรุษหลายท่านอาจจะเริ่มไม่ค่อยแน่ใจว่าฟังแรกๆดูเหมือนว่าตัวกูน่ากลัวที่สุดว่าฟังไปฟังมาทำไมมีคนน่ากลัวกว่ากูอีกเนี่ยเราพบเลยว่า
สิ่งที่เป็นปัจจัยความสำเร็จจริงก็คือตัวเรานี่แหละมันไม่ได้อยู่ที่สภาพแวดล้อมเลยครับกับการที่เราจะมีความสุขสนุกสนานแล้วเราก็พบอีกครับว่าอะไรคือปัจจัยหรือเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้คนเนี่ยไม่มีความสุขสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความสุขก็คือเรื่องของความคิดมันมีการคิดบางแบบครับที่ทำให้เราไม่มีความสุขคิดแบบแรกเลยก็คือคิดถึงแต่เรื่องของตัวเองคุณไหมฮะคุณไหมเวลาที่เราหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของตัวเองเป็นไงสนุกไหมไม่สนุกเท่าไหร่ครับเราต้องคิดออกไปข้างนอกครับความสุขสนุกสนานเนี่ยมันถึงจะเกิดขึ้นลองคิดดูนะเวลาที่เราไปคุยกับใครก็ตามเนี่ยแล้วคนนั้นเนี่ยมันคิดถึงแต่เรื่องตัวเองตลอดเวลาใส่ใจแต่เรื่องตัวเองตลอดเวลาไม่สนใจเราเลยเวลาไปคุยกันเขาก็คุยแต่เรื่องของเขาตลอดพอเราจะพูดคือแบบว่ามันไม่เป็นจังหวะให้เราพูดเลยท่านอยากพูดกับคนแบบนี้ไหมอยากคุยกับคนแบบนี้ไหมไม่อยากถูกไหมครับเราไม่อยากคุยกับคนแบบนี้แล้วก็มานั่งสงสัยว่าทำไมเขาไม่มีเพื่อนทำไมเขาถึงไม่มีความสุขทำไมถึงไม่มีใครอยากจะคุยด้วยไม่มีใครอยากจะคบด้วยแต่ถ้าเราไปเจอใครบางคนที่เวลาคุยกับเขาแล้วเขาทำแบบนี้นะไม่ว่าท่านพูดอะไรเขาทำอย่างเงี้ยเหรออ๋อแล้วไงแล้วไงแล้วไงต่อน้ำสุดยอดมันไม่พูดอะไรเลยมันพูดอยู่แค่นี้มันพูดอยู่แค่นี้อ๋อเหรอแล้วพอเราคุยกับคนนี้เสร็จเป็นไงโอ้โหมันมากพอไปเจอคนโอ้โหเมื่อกี้ไปคุยกับไอ้น้องคนนั้นมาคุยสนุกใช่ที่คุยอยู่คนเดียวไงสนุกมากมันไม่ได้คุยอะไรเลยเนี่ยมันอ๋อเหรออยู่แค่นี้เขาบอกเนี่ยคนแบบนี้สนุกสนานมีความสุขมีสุภาพสตรี2 คนก็เป็นเพื่อนกันนะตั้งแต่สมัยเรียนชั้นประถมแล้วก็คนหนึ่งเนี่ยมีพื้นฐานเป็นชาวนานะส่วนอีกคนนึงเนี่ยเป็นสาวชาววัดคุณแม่ทำงานอยู่ในรั้วในวัดก็เรียนกันมาด้วยกันนะตั้งแต่ชั้นประถมจนกระทั่งจบมัธยมต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปแม่สาวชาววัดเนี่ยพอจบแล้วเนี่ยนะครับไม่ได้เรียนต่อครับคุณแม่พาเข้าไปทำงานในวัดในขณะที่สาวชาวนาเนี่ยเขาเป็นคนที่เก่งนะแล้วเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานเป็นคนที่มีความเขาเรียกมีความฝันนะก็มุ่งมั่นนะสอบแล้วก็เรียนต่อไปเรื่อยๆครับแล้วทั้ง2 คนเนี่ยกลับมาเจอกันในงานคืนสู่เหย้าของโรงเรียนประถมนะไม่ได้เจอกันตั้ง10 กว่าปีมาเจอหน้ากันปุ๊บต่างคนก็ต่างดีใจโผล่เข้ากอดกันแม่สาวชาววังก็ไม่แม่สาวชาวนาเนี่ยเขาไปเรียนมาเยอะโอ้โหเขาก็เอาใหญ่เลยนี่ตัวเองเราดีใจมากเลยเจอตัวเองลูกบ่าวเนี่ยหลังจากจบมัธยมนะเขาสอบเอนทรานซ์นะติดที่มหาลัยนี้ด้วยสาวชาววังอ๋อเหรอโอ้นี่นะเขานั้นยังไม่พอนะตัวเองรู้เปล่าตอนที่เขาเรียนอยู่ที่มหาลัยนะเขาเรียนแค่3 ปีครึ่งเองอ๋อเหรอนี่ก็มองมันมากนี่นะแล้วตลอด3 ปีครึ่งที่เขาเรียนอยู่นะเขาไม่ต้องใช้ทุนตัวเองเลยนะก็สอบได้ทุนเรียนดีตลอดอ๋อเหรอนี่อ๋อเหรออย่างเดียวเลยนี่สอบจบปริญญาตรีนะเขาจะสอบชิงทุนปริญญาโทที่อเมริกาด้วยอ๋อเหรอพูดอยู่คำเดียวเลยไม่พูดคำอื่นพอไอ้ก็บอกเล่าจนไม่รู้เรื่องจะเล่าอะไรแล้วเนี่ยด้วยความมองมันตายโทษทีคุยแต่เรื่องตัวเองซะเลยแล้วเธอตัวเองเป็นไงบ้างหลังจบมัธยมไปแล้วไม่ได้ข่าวเลยสาวชาววังถึงได้มีโอกาสได้พูดว่าคือเราก็ไม่ได้โชคดีอย่างตัวเองหรอกนะเราไม่ได้ไปเรียนต่อหรอกแต่ว่าคุณแม่เขาก็พาเราไปทำงานในวังคือเขาก็มีการเรียนการสอนอยู่บ้างนะแต่ว่ามันก็ไม่เหมือนมหาลัยหรอกเนาะแล้วไอ้ที่เรียนในรั้วในวังเขาเรียนอะไรกันบ้างอยากรู้ที่เรียนในวังกันเหรอก็จะประมาณว่าเรียนพวกเย็บปักผ่าร้อยอะไรประมาณนี้แหละแล้วก็จะมีอีกเรื่องนึงนะที่เขาสอนเยอะๆเลยก็คือเรื่องสมบัติผู้ดีเหรอไอ้สมบัติผู้ดีที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไงในอะไรบ้างแต่เธอต้องยกตัวอย่างหน่อยสิฉันเผื่อฉันจะเอาไปใช้มั่งเอาสักตัวอย่างแล้วกันเนาะอย่างเช่นการพูดเนี่ยเขาบอกว่ากุลสตรีไทยเราไม่ควรพูดจาหยาบคายอย่างเช่นคำว่าตอแหลเนี่ยอันนี้พูดไม่ได้เลยคำว่าตอแหลเนี่ยหยาบคายถ้าเราจะพูดว่าตอแหลเนี่ยให้พูดคำว่าอ๋อเหรอโอ้วันนี้มึงหากูตอแหลตลอดนั่นเป็นเรื่องของคนที่คิดถึงแต่ตัวเองนอกจากที่เราจะคิดถึงตัวเองแล้วเนี่ยเวลาที่เราคิดถึงตัวเองแล้วเราจะเริ่มเห็นแก่
อะไรทั้งสิ้นอย่างเช่นเอาง่ายๆเลยเรื่องกฎจราจรเอาสัญญาณไฟจราจรกันแล้วกันผมไม่แน่ใจว่าที่นครพิงค์ที่เชียงใหม่เนี่ยกับที่ระยองเนี่ยนะครับความหมายมันเหมือนกันหรือเปล่านะปกติเนี่ยแถวนครพิงค์ไฟเขียวแปลว่าอะไรครับไปได้เนาะไฟเหลืองนะครับไฟเหลืองแปลว่าอะไรครับเอาให้หมดนะเริ่มแตกเป็นสองฝั่งนะฮะไฟแดงแปลว่าอะไรครับจริงเหรอครับแน่ใจนะไม่เชื่อหรอกอย่ามาลองสมมติเราขับรถไปโอเคไฟเขียวไม่มีปัญหานะไฟเขียวไปได้เนาะแต่พอใกล้ไฟเขียวปุ๊บมันเปลี่ยนเป็นไฟเหลืองท่านจะถอนคันเร่งเพื่อไปเหยียบเบรกหรือเราจะเหยียบคันเร่งให้โจมกว่าเดิมแล้วพอใกล้มันนั้นเปลี่ยนเป็นไฟแดงแล้วไอ้คันหน้าเรามันเพิ่งผ่านไปแป๊บท่านจะถอนคันเร่งไหมไปไหมไหนบอกไฟแดงอยู่ไงแสดงว่าสัญญาณไฟจราจรที่เชียงใหม่เนี่ยเขาแปลแบบนี้ไฟเขียวแปลว่าไปได้ไฟเหลืองแปลว่าให้รีบไปไฟแดงแปลว่าไปได้กูก็ไปถ้าไปไม่ได้กูถึงจะหยุดบางทีเขาเรียกลูกตามน้ำใช่ไหมตามน้ำพอตามน้ำไปบางทีเจอประตูกั้นน้ำพวกพี่หลวดยืนโบกเลยตอนสมัยที่เรียนแพทย์เนี่ยนะครับผมจำได้เลยตอนนั้นปี 2เพิ่งข้ามฟ้าแล้วมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งไอ้นี่เป็นลูกกำนันเป็นผู้มีอิทธิพลประจำท้องถิ่นบ้านมีตังค์บ้านมีฐานะแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกันมากแล้วเป็นรูมเมทกันนะพักห้องเดียวกันพอตอนสอบติดแพทย์พ่อซื้อรถให้ขับไอ้เราก็ที่บ้านก็มีฐานะเหมือนกันยากจนแล้วมาคบกันเนี่ยนะเวลาไปเรียนแพทย์นะข้ามฟ้าไปเรียนแพทย์ปีแรกวันแรกเลยจำได้เลยเรียนวิชาอนาโตมีวันแรกเนี่ยต้องท่องไอ้โครงกระดูกเนี่ยกระดูกหนึ่งชิ้นเนี่ยมีชื่อเยอะมากขอไปครับมีชื่อเยอะมากนะครับผมว่าพยาบาลก็พอเข้าใจใช่ไหมผมตอนนั้นผมนั่งลึกแช่งชักหากระดูกไอ้คนตั้งชื่อเลยนะมันไม่มีงานทำหรือไงวะกระดูกหนึ่งชิ้นเนี่ยปุ่มนิดนึงมันก็มีชื่อล่องหน่อยนึงมันก็ตั้งชื่อรูมันก็ยังมีชื่อเลยไม่ว่าจะล่องจะรูจะปุ่มจะโปนรอยถลอกยังมีชื่อเขาจะตั้งชื่ออะไรกันนักหนาขนาดนี้เครียดมากเลยครับเพราะว่าเราเด็กต่างจังหวัดไงไม่เคยอะไรขนาดนี้พอตกเย็นก็เลยต้องหาอะไรเพื่อที่จะไปทำเป็นการผ่อนคลายความเครียดสักหน่อยเพื่อนก็เลยเสนอว่าถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวเราออกไปทัศนศึกษานอกสถานที่กันดีกว่าก็มีรถอยู่คันหนึ่งเลิกเรียน5 โมงเย็นก็ออกเลยจากคณะแพทย์ไปเลยสมัยนั้นเนี่ยปี 2526ตอนนั้นเราเรียนปี 2526นะครับหลังกรุงเทพ200 ปีไม่ได้ปีเดียวตอนนั้นยังไม่มีทางด่วนไม่มีโทเวนะครับสะพานข้ามแยกก็ยังมีน้อยมากถนนเส้นหนึ่งที่ตรงและกว้างมากที่สุดเลยนะก็คือถนนสาทรซึ่งเป็นถนนที่เชื่อมระหว่างฝั่งพระนครกับฝั่งทนเราก็เดี๋ยวไปเที่ยวฝั่งทนกันทีนี้เนื่องจากว่าถนนสาทรถึงแม้จะกว้างและตรงเนี่ยแต่ข้อเสียของมันก็คือ4 แยกไฟแดงเยอะมากดังนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงรถติดเราก็เลยตกลงกันว่าถ้างั้นเนี่ยขากลับเนี่ยเรากลับตั้งประมาณตี 2แล้วกันคือจริงๆไม่ได้อยากกลับดึกนะฮะคือแค่ต้องการหลบรถติดเท่านั้นเองนะกลับประมาณตี 2ทีนี้พอกลับตี 2ท่านว่าสัญญาณไฟจราจรจะ4 แยกเท่าเดิมไหมจำนวน4 แยกเขาลดลงไหมไม่ลดครับไอตัวเสาสัญญาณไฟจราจรเนี่ยเขาก็ยังปักที่เดิมไหมยังอยู่ที่เดิมแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่มีตอนตี 2คืออะไรครับตอนตี 2คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรครับตำรวจถูกต้องเลยเพื่อนผมขับรถมาลงสะพานสาทรไฟแดงเยอะมากพอลงมาถึงปุ๊บตีสะพานเจอไฟแดงแรกเลยมันขับรถมาถึงไฟแดงเราไม่เห็นมันชะลอเลยมันเหยียบมาประมาณ120มันเหลือบซ้ายแลขวาปิ้วไปแล้ว120ไอเรานั่งอยู่ข้างๆยังมึนๆเฮ้ยไฟแดงมันหันมาคนแถวบ้านกูขับกันเนี้ยแม่เราก็นั่งในใจว่ามันอยู่แถวไหนวะไฟแดงมันขับ120พอไปอีกสักหน่อยเจอ4 แยกไฟแดงอีกมันเหลือบซ้ายแลขวาปิ้วไปแล้ว100เฮ้ยไฟแดงคนแถวบ้านกูขับกันเนี้ยท่านลองคิดดูนะว่าระหว่างมันกับผมใครจะเหยียบเบรกมากกว่ากันนั่งกันอยู่2 คนเนี่ยไอ้ของผมก็ไม่มีเบรกนะแต่ผมก็มาตัวแข็งอย่างเงี้ยโอ้โหถ้าไอ้พื้นมันยุบได้มันยุบไปแล้วหลังๆเริ่มเข้าใจสัจธรรมชีวิตว่าการที่เราจะเปลี่ยนเขากับเปลี่ยนเราเนี่ยเ
ลี่ยนใครง่ายกว่ากันเปลี่ยนเราง่ายกว่าตอนหลังก็เลยต้องปรับอารมณ์ตามมันไฟแดง120ไฟแดง120ไฟแดง120ต้องปรับอารมณ์ตามมันโอ้โหกว่าจะทำใจได้นะเกือบจะถึงไอ้สี่แยกไอ้ตรงหน้าสวนลุมแล้วนะเกือบจะถึงคณะแพทย์แล้วเหลือไฟแดงสุดท้ายเห็นไฟแดงแต่ไกลทำใจเนิ่นๆเลยเกือบสุดท้ายแล้วกูไฟแดง120ไฟแดงปรากฏว่าพอรถวิ่งเข้าใกล้ๆไฟแดงเปลี่ยนเป็นไฟเขียวมันเสือกเบรกมึงจะเบรกทำไมไฟเขียวมันหันมาดูเลยกูก็ต้องดูให้แน่ใจก่อนสิว่าไอ้เส้นทิ้งไฟกันเนี่ยไม่มีคนแถวบ้านกูมาเพราะว่าถ้าฝั่งเราไฟเขียวเนี่ยอีกฝั่งต้องเป็นไฟแดงใช่ไหมถ้าทิ้งไฟเป็นไฟแดงเนี่ยตอนประมาณตี2เนี่ยคนแถวบ้านมันขับ120ตกลงมันเบรกตอนไฟเขียวเนี่ยมีเหตุผลมากเลยจริงไหมผมกลายเป็นคนไร้เหตุผลไปโดยสิ้นเชิงงงกับมันมากเลยนี่หัวเราะ